อัปเดตหาดสวยทะเลใสภูเก็ตปี 2025 ที่ภูเก็ตวันนี้เราอยู่กันที่หาดไมคาวก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะฟ้าโปร่งทะเลก็คือสวยมากทรายก็คือเนียนละเอียดฟินช่วงเวลาที่แนะนำให้มาที่หาดไมคาวก็คือช่วงเช้านะคะหรือช่วงเย็นปิดค่ำเพราะว่าบรรยากาศมันก็จะฟีลแบบโรแมนติกแล้วก็คือสวยมากจริงๆอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือการมาถ่ายรูปกับเครื่องบินนะคุณจะได้แบบมุมที่อันซีนแบบไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนบอกเลยและพลาดไม่ได้เลยการกินโอเอลกับทะเลฟินมากนะคะแนะนำให้มาลองมาดูนะ